คุณพระช่วยกล้วยทอดใครที่บ่นว่าปีนี้กระเป๋าแบนให้ลองมาดูบัญชีฮอลลีวูดปี 2025 ก่อนครับเพราะปีนี้พี่แกไม่ได้แค่ทำเงินหายแต่เหมือนเอาเงินไปถมทะเลเล่นซะงั้นหนังฟอร์มยักษ์ที่กะว่าจะปังดันพากันพังพูเลเล่สะดุดขาตัวเองล้มระเนระนาดวันนี้ไอซ์จะพาชาวแก๊งไปเปิดดู10มหากาพย์ความโป๊ะของปี 2025 ดูสิว่าเจ็บตัวขนาดนี้ได้อะไรกลับมาบ้างนอกจากแผลถลอกฮัลโหล what's up ชาวไอซ์ไตล์ CG ไอมารายงานตัวแล้วจ้าปี 2025 เนี่ยตอนแรกเขากะว่าเป็นปีคัมแบ็กของวงการหนังใช่ไหมแต่ไปมากลายเป็นปี comeback to reality ซะงั้น เพราะสูตรเดิมๆที่เคยใช้ได้ผลปีนี้มันบูดหมดแล้วครับท่านผู้ชมเงินก็เฟ้อคนดูก็เลือกเยอะมาดูกันครับว่า10เรื่องที่ตุบแรงจนพื้นสะเทือนมีเรื่องอะไรบ้างและบทเรียนราคาแพงนี้สอนอะไรเราเริ่มที่ค่ายเจ้าหญิงดิสนีย์ที่ปีนี้มงหลุดกระจุยเบอร์ 1 Snow White หรือ Snow White กับงบประมาณที่หายสาบสูญลงทุนไปเกือบ400 ล้านเหรียญกะจะรวยปลิ้งปร้างแต่รายได้กลับมาแค่ครึ่งเดียวกระจกวิเศษบอกว่าเจ็บจี๊ดเลยแม่คือเข้าใจว่าอยากตีความใหม่ให้ทันสมัยแต่บางทีก็ล้ำเกินแถม CGI คนแคระเนี่ยหลอนจนเด็กไม่กล้าดูบทเรียนข้อนี้คืออย่าแกล้งคนดูครับจะปรับอะไรก็ถามแฟนคลับต้นฉบับนิดนึงไม่งั้น Apple อาบยาพิษจะตกอยู่ที่คนสร้างเองนะจ๊ะมาต่อที่เบอร์ 2 กัปตันอเมริกา Brave New World กัปตันคนใหม่แต่นี่ก้อนใหญ่กว่าเดิมถ่ายซ่อมแล้วซ่อมอีกจนงบบานไป375 ล้านรายได้ก็พอถูไถแต่ไม่คุ้มค่าเหนื่อยปัญหาคือเราเริ่มเป็นโรคซูเปอร์ฮีโร่ฟาทีกหรือเบื่อยอดมนุษย์กันแล้วครับจะดูหนังทีต้องไปตามทำกันบ้านดูซีรีส์มา3เรื่องโอ้ใครจะไหวนี่บทเรียนสำคัญเลยมาเวลจ๋าขอแบบย่อยง่ายๆบ้างเถอะกราบละมาถึงเบอร์ 3 Tron Ares ทุน200 กว่าล้านรายได้หายไปเกือบครึ่งอันเนี้ยสงสารพี่จาเรตเลโต้เบาๆครับคือพี่แกหล่อนะแต่เล่นเรื่องไหนแป๊กเรื่องนั้นตลอด จนคนเริ่มลือไปว่าอาถรรพ์ไปแล้วเอาเป็นว่าการขุดตำนานเก่าๆมาขายบางทีเด็กรุ่นใหม่เขาก็ไม่อินนะลุงเบอร์ 4 คือเอลิโอน้องเอลิโอผู้พิทักษ์จักรวาลแต่พิทักษ์รายได้ไม่ได้อันนี้ดิสนีย์ทำตัวเองล้วนๆครับฝึกให้คนดูเคยตัวรออีกแป๊บเดียวก็ได้ดูใน Disney Plus ที่บ้านแล้วใครจะเสียเงินค่าตั๋วแพงๆล่ะครับนี่คือโจทย์หินที่พิกซ่าต้องแก้ด่วนๆเลยไม่งั้นโรงหนังเหงาแย่มาดูฝ่ายแอคชั่นบ้างวิ่งกันตับแลบแต่รายได้เดินตามต้อยๆมาว่ากันต่อที่เบอร์ 5 Mission Impossible The Final Reckoning ป๋าทอมครูซวิ่งทะลุนรกทุ่มทุนไป400 ล้านสูงสุดในประวัติศาสตร์รายได้600 ล้านดูเหมือนเยอะนะแต่หากลบกลุ่มหนี้แล้วป๋าเหนื่อยฟรีครับคือหนังมันดีนะแต่ใช้งบเหมือนผลิตแบงก์เองได้แบบนี้ไม่ไหวครับบทเรียนคือลดสเกลบ้างก็ได้ป๋าคนดูเขารักป๋าที่ฝีมือไม่ใช่ที่งบระเบิดภูเขาเผากระท่อมมาถึงเบอร์ 6 บาเลริน่าภาคแยกจอห์นวิกกะจะมาโชว์ลีลาบัลเล่สังหารแต่รายได้เต้นผิดจังหวะไปหน่อยขาดทุนยับคือชื่อเรื่องยาวเป็นกิโลแถมถ่ายซ่อมวุ่นวายคนดูก็งงสิครับว่านี่หนังอะไรสรุปคือ less is more ครับเรียบง่ายชัดเจนจบมาโซนหนังดีมีคุณภาพแต่ไม่มีคนดูกันบ้างอันนี้น่าเอ็นดูสุดๆมาถึงเบอร์ 7 มิกกี้17ของเสด็จพ่อบองจูนโฮหนังล้ำมากลึกมากลึกจนคนดูเข้าไม่ถึง นี่แหละครับความเสี่ยงของคำว่าอัจฉริยะบางทีมันก็มาก่อนการเกินไปถือว่าเป็นค่าวิชาครับรอบหน้าเอาใหม่นะพ่อมาต่อที่เบอร์ 8 The Smashing Machine เมื่อพี่เดอะร็อกอยากล่าออสการ์ยอมไม่เลิกคิ้วข้างเดียวยอมเล่นดราม่าผลคือเงียบกริบโถพี่หินของน้องแฟนคลับเขาอยากเห็นพี่ต่อยคนไม่ได้อยากเห็นพี่ร้องไห้แต่เอานะถือว่าได้ลองของใหม่กล้าที่จะเปลี่ยนดีแล้วครับแค่ครั้งนี้คนดูอาจจะยังปรับอารมณ์ไม่ทันเฉยๆส่วนเบอร์ 9 Running Man กับเบอร์ 10 After the Hunt บอกสั้นๆเลยว่ามาช้าไปไหมเธอพล็อตแบบนี้ดาราเบอร์นี้ถ้ามาเมื่อ10 ปีก่อนคือปังแต่ยุคนี้เขาดูสตรีมมิ่งกันหมดแล้วจ้าเห็นไหมครับปี 2025 นี่มันลากเลือดจริงๆแต่ในความยับเยินมันมีแสงสว่างอยู่นะฮอลลีวูดได้รู้แล้วว่า
1 คือโยนเงินแก้ปัญหาไม่ได้ผลอีกต่อไป และ 2 คุณภาพบทสำคัญกว่าชื่อดารา และ 3 ความจริงใจคือสิ่งที่คนดูยุคนี้ต้องการที่สุด แล้วเพื่อนๆล่ะ ปีนี้เสียตังค์ดูเรื่องไหนแล้วรู้สึกว่า รู้งี้เอาเงินไปกินหมูกระทะดีกว่าบ้าง พิมพ์มาเมาส์กันใต้คอมเมนต์เลย อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ไอซ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่มีงบทำคลิปแล้วจะยุ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย